วัสดีครับผมวันนี้มากินแกงอ่อมนะครับแกงอ่อมยำแรงแกงอ่อมหมูนะครับหมูยำแรงใส่แสงเทียนมาครับอ่อมหมูฮ้อนๆใส่ผักเขียใส่ผักชีลาวบรรยากาศดีครับเสียงกบเสียงเขียดนี่สิกินหอดตอนสมัยไปไต่งูขวหนูแหลมมาขวยังมันขึ้นโอ้ยมวนครับตะกี้ออมมะขวจริงๆครับแซ่บครับผมออมมีน้ำเอาเจาะพอดีครับพอดีสุดครั้งแรกครับกินเขาไต่แสงเทียนนอกจากไฟดับ ไฟดับไปไต่อยู่เสียงเขียดห้องครับเนี่ยตะกี้ให้ไปไต่เขียดอยู่แต่หน่อยๆในบรรยากาศครับผมแซ่บแล้วครับซีเบิร์ดเลย
แต่ไม่ห้อนๆครับครับเกี่ยงตับแล้วครับผมมากินเห็ดบรรยากาศให้เบิ้งครับย่ำแรงกินข้าวแรงแบบบ้านๆแกงอ้อมหมูใส่ผักชีลาวนะเสียบครับเสียบเพื่อโกแล้วตั้งเสียงกบเสียงเขียดเสียงอีหลีดอีปมไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมเบิดแล้วครับอิ่มแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ